Hi guys welcome to my channel นะคะสวัสดีเจอ้อย Explore the UK วันนี้เราอยู่บนรถมีคนขับรถให้ก็วันนี้เจอ้อก็จะพาเราไปget dirty กันเราจะไป getting dirty let's get dirtyวันนี้เจอ้อก็จะพาไปแบบว่าตะลุยแบบแอดเวนเจอร์นิดนึงก็จะพาไปdirt go kart ปุ๊บอย่างที่เจ้าบอกว่าเราจะไปทดลองกล้องที่เจ้าซื้อมาจะเป็นกล้องของ Akaso EK 7000เป็นของที่แบบว่ากระจุบกระจิบกระจบกระแจบแต่ว่าเจ้าจะเอาไปติดไว้ที่เชสก็คือเป็นเชสเมาส์แล้วก็จะเอาไปขับวันนี้จะเอาไปลองแบบว่า outdoor แบบว่าแอคชั่นนิดหนึ่งก็คือจะแบบว่าไปลองว่ากล้องของเขาจะแบบว่าดีขนาดไหนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูก็ตอนนี้กำลังอยู่บนรถไม่แน่ใจว่าไมโครโฟนนี้แบบว่าเก็บเสียงได้โอเคไหมก็ตามเจ๊อ้อไปนะคะไปวันนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ชุดเป็นแบบว่าชุดแบบชุดรถแข่งอะหรือเปล่าคิดว่าเขาน่าจะมีแต่ว่า track ที่เจ้าจะไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า dirty มากคือแบบว่า muddy แล้วก็คือแบบเลอะโคลนเต็มที่ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าหน้าตารถของเขาจะเป็นยังไงเพราะว่านี่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเว็บไซต์ของเขาบอกว่าให้ prepare แบบว่า yourself เนี่ยให้เป็นแบบว่ากันแบบมีกันเปื้อนนิดนึงก็เดี๋ยวจะมาเตรียมเจอ้อกับสตีฟนี่เตรียมชุดมาคนละ1ชุด extra นะคะก็คือจะแบบว่าเผื่อว่ากลับไปแล้วมันจะคือเราจะไปแบบว่า lunch ต่อนี่เจอ้อก็เข้าไปเช็คอินที่จุดเช็คอินแล้วก็ทำการบุ๊กสล็อตของเราเพราะว่าจะได้ทำการบุ๊กไว้ก่อนแล้วตอนนี้เราก็ต้องเดินไปที่มันจะเป็นเช็คพอยต์แล้วเขาก็จะทำการอบรมว่าจะต้องทำอะไรบ้างก็เดินไปอีกนิดนึงใช้เวลาในการเดินนิดนึงอันนี้จะอยู่ในป่าลึกอยู่เหมือนกันเพราะว่าโกคาร์ทที่นี่มันจะเป็นออฟโรดแล้วมันก็จะเป็นแบบว่ามันจะเป็นแบบเดินโกคาร์ทไงเราก็แบบว่าจะต้องเดินเข้าไปในป่า On the left this one I think this is our checkpoint okay This is where we need to go. Hey.
ต้องมาใส่กุดบายแต่จะบอกว่าสนุกมากกลับไปนี่ต้องไปแบบว่ามาสซาจเทอราพีคือไปนวดสักหนึ่งจบ เพราะว่ากล้ามแบบว่ากล้ามขึ้น เพราะว่ามันใช้กล้ามเนื้อแขนเยอะมาก ก็เป็นเกมสำหรับผู้ชายจะบอกว่าเจ๊อ้อถือว่าเจ๊อ้อทำได้ดีมาก เพราะว่าเจ๊อ้อก็แบบว่าได้แบบสกอร์มาที่แบบว่า good timing เร็วเหมือนกัน1 นาทีกับอีก4 วิอ้อก็จะต้องลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้เจ๊อ้อด้วยนะคะแล้วก็รักกันนานๆขอบคุณที่มาชม